สวัสดีครับวันนี้พามาชมรถเกี่ยวข้าวครับปานเจริญการช่างปี 2017 ครับวันนี้ลุยลมลุยโคลนครับวานนี่ฝนตกหนักเลยดูจากพื้นที่นาอันข้างครับเข้าขั้นเละเลยแต่คนกับฝีมือครับผ่านได้สบายเขาดีจริงครับครับโรยลงไปกันสบายชิวๆเลยครับของปานเจริญนะครับก็จะใช้ไดกิน 23 ครับเครื่องฮิโน่ JO8C Turbo อาจจะเป็น J5 หรือ J บัสไม่มั่นใจช่วงล่าง 12 ครับมาตรฐานเลยแต่ครั้งนี้เหมือนเขาแบบเดินรอบต่ำแบบไปได้เรื่อยๆเลยฮะเหมือนไม่ได้เดินรอบสูงมากค่อนข้างเละเลยครับนี่ฮะลุยกันไปเมื่อสักครู่เขตนี้หมดแล้วนะครับเหลือไม่กี่เจ้ารถเหลือแค่คันเดียวครับคือปานเจริญการช่างคันนี้ปี 2017 ครับรถมาจากสุพรรณบุรีตรงนี้เป็นพื้นที่ของชัยบาดาลลพบุรีนะครับรถเขา 5-6 ปีครับยังดูใหม่อยู่เลยครับจะอยู่ที่การรักษาครับของเจ้าของรถโซนนี้จะเป็นข้าวหอมมะลิทั้งหมดนะครับหอมมะลิ105คนขับนี่ต้องใจเย็นสุดๆครับฝีมือ
กันซะหน่อยไม่ได้เร่งรีบอะไรครับถามว่าเร่งได้ไหมได้ครับแต่ว่าไม่เร่งนี้ชาวนาจะชอบใจมากกว่าครับโซนนี้ที่ถ่ายมานะครับที่ผมตามถ่ายมาไม่มีคันดันเลยนะส่วนใหญ่ก็จะเกี่ยวไปเรื่อยๆไม่ได้เร่งรีบร้อนอะไรมากมายครับแบบนี้ชาวนาชอบครับ
ข้าวเขาไหลดีจริงครับ ไหลสม่ำเสมอเลยก็มืดค่ำแล้วครับวันนี้พระอาทิตย์กำลังจะตกแล้วฮะเพิ่งจะ5 โมงเนี่ยหน่อยแค่นั้นเองครับก็เข้าช่วงฤดูหนาวครับพระอาทิตย์จะตกไวเป็นพิเศษคืนนี้มีฟุตบอลโลกด้วยนะครับรอบแรกไม่แน่ใจว่าอังกฤษเจอกับทีมอะไรนะครับวันนี้ประมาณ2 ทุ่มนะครับอย่าลืมไปเชียร์กันด้วยนะฮะฟุตบอลโลก2022ที่กาตาร์จังหวะมีให้วิ่งก็วิ่งนะครับ ไม่ว่ากันโอ้คล่องจริงๆครับการปิดตัวของเขาไม่มีโหลดครับเครื่องโน้ต JO 8C Turbo
เอาครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปครับอะไรผิดพลาดก็ขออภัยด้วยนะครับสามารถแนะนำกันเข้ามาได้ไปนะครับสวัสดีครับ